พยายามจับตรงริมเนี่ยครับจะจับเบาๆก็ไม่เป็นรอยหรอกครับแค่นี้ก็สะอาดแล้วครับนี่ครับซีแคมผมก็ใช้ยางมาลองเลยกันตรงนี้เขาได้ครับเรียบร้อยแล้วครับเชียร์